สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนรู้กันในหน่วยกลางวันกลางคืนค่ะ ซึ่งเนื้อหาที่คุณครูนะได้นำมาสอนเด็กๆในวันนี้ก็คือ ความหมายและความสำคัญของกลางวันและกลางคืนค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะคุณครูนะได้เตรียมคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้อ่านกันด้วยนะคะ ซึ่งคำคล้องจองที่คุณครูนะได้เตรียมมาในวันนี้ก็คือคำคล้องจองกลางวันกลางคืนค่ะ คุณครูนะจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อน1 รอบนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังด้วยนะคะคำคล้องจองกลางวันกลางคืนผู้แต่งไม่ทราบนามผู้แต่งกลางวันกลางคืนนั้นเป็นอย่างไร เด็กๆรู้ไหมว่าแตกต่างกัน ดวงอาทิตย์ให้แสงกลางวัน ดวงจันทร์ให้แสงกลางคืน ต่อไปนะคะ คุณครูนะจะให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะทีละประโยคค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะคำคล้องจองกลางวันกลางคืนผู้แต่งไม่ทราบนามผู้แต่งกลางวันกลางคืนนั้นเป็นอย่างไร เด็กๆรู้ไหมว่าแตกต่างกัน ดวงอาทิตย์ให้แสงกลางวัน ดวงจันทร์ให้แสงกลางคืน ต่อไปนะคะคุณครูนะจะทำท่าประกอบให้เด็กๆดูกัน1 รอบนะคะ เด็กๆตั้งใจดูด้วยนะคะคำคล้องจองกลางวันกลางคืน ประโยคแรกจะอ่านว่า กลางวันกลางคืนนั้นเป็นอย่างไร ให้เด็กๆนะคะนำนิ้วชี้ของเด็กๆทั้ง2 ข้างขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ชี้ไปทางด้านหน้าค่ะ พร้อมกับพูดว่ากลางวันกลางคืนนั้นเป็นอย่างไร ประโยคถัดมานะคะ เด็กๆรู้ไหมว่าแตกต่างกัน ให้เด็กๆนำนิ้วชี้ของเด็กๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ชี้ไปที่หัวของตนเองค่ะ พร้อมกับพูดว่า เด็กๆรู้ไหมว่าแตกต่างกัน ประโยคถัดมานะคะ ดวงอาทิตย์ให้แสงกลางวัน ให้เด็กๆนำมือทั้ง2 ข้างของเด็กๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็ทำมือเป็นวงกลมค่ะ พร้อมกับพูดว่า ดวงอาทิตย์ให้แสงกลางวัน ประโยคถัดมานะคะ ดวงจันทร์ให้แสงกลางคืน ให้เด็กๆนำมือทั้ง2 ข้างของเด็กๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นก็วาดเป็นวงกลมอันใหญ่ๆค่ะ พร้อมกับพูดว่า ดวงจันทร์ให้แสงกลางคืน เด็กๆทุกคนทำได้แล้วนะคะ เรามาอ่านคำคล้องจองพร้อมกับทำท่าประกอบกันทั้งหมด2 รอบนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะคำคล้องจองกลางวันกลางคืน กลางวันกลางคืนนั้นเป็นอย่างไร เด็กๆรู้ไหมว่าแตกต่างกัน ดวงอาทิตย์ให้แสงกลางวัน ดวงจันทร์ให้แสงกลางคืน อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ กลางวันกลางคืนนั้นเป็นอย่างไร เด็กๆรู้ไหมว่าแตกต่างกัน ดวงอาทิตย์ให้แสงกลางวัน ดวงจันทร์ให้แสงกลางคืน เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ
วันนี้คุณครูณจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของกลางวันกลางคืนกันค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะความหมายของกลางวันมีดังนี้ค่ะเด็กๆ 1. ช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้า 2. ช่วงเวลาที่ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ค่ะลักษณะของดวงอาทิตย์มีดังนี้ค่ะเด็กๆ 1. ดวงอาทิตย์จะปรากฏขึ้นในเวลากลางวัน 2. ดวงอาทิตย์มีทรงกลมให้แสงสว่างและความร้อนแก่โลกของเราค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเป็นลักษณะของช่วงเวลากลางวันค่ะมีดังนี้ค่ะเด็กๆ 1. อากาศร้อนและอุณหภูมิสูงในเวลากลางวันนะคะ 2. ท้องฟ้าสว่างสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจนค่ะเด็กๆ ความหมายของกลางคืนค่ะมีดังนี้นะคะ 1. ช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้า 2. ช่วงเวลาที่ได้รับแสงสว่างจากดวงจันทร์ในเวลากลางคืนค่ะต่อไปค่ะเด็กๆเป็นลักษณะของดวงจันทร์นะคะมีดังนี้ค่ะ 1. ดวงจันทร์จะปรากฏขึ้นในเวลากลางคืน 2. ดวงจันทร์มีทรงกลมผิวขรุขระมีแสงนวลบางครั้งมีลักษณะครึ่งเสี้ยวนะคะเด็กๆต่อไปนะคะเป็นลักษณะของกลางคืนค่ะเด็กๆมีดังนี้นะคะ 1. มีอากาศเย็นสบายและมีอุณหภูมิต่ำในตอนกลางคืนค่ะ 2. ท้องฟ้ามืดมีดวงดาวและพระจันทร์ให้แสงสว่างในเวลากลางคืนค่ะต่อไปนะคะคุณครูณจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเกิดกลางวันกลางคืนกันค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะการเกิดกลางวันกลางคืนเกิดจากการที่โลกหมุนรอบตัวเองเป็นเวลา 24 ชั่วโมงค่ะหรือประมาณ 1 วันนะคะแต่ในขณะเดียวกันโลกของเรานะคะจะหมุนรอบดวงอาทิตย์เป็นเวลา 365 วันหรือประมาณ 1 ปีในขณะที่โลกหมุนไปเรื่อยๆนั้นด้านที่หันเข้าดวงอาทิตย์นะคะจะเป็นเวลากลางวันค่ะเด็กๆส่วนด้านที่ไม่หันเข้าดวงอาทิตย์นะคะจะเป็นเวลากลางคืนค่ะเด็กๆต่อไปนะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของกลางวันกลางคืนกันค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะความสำคัญของกลางวันกลางคืนนะคะมีดังนี้ค่ะเด็กๆ 1. ช่วยให้มองเห็นสิ่งต่างๆในเวลากลางวันและกลางคืน 2. ช่วยให้พืชสังเคราะห์แสงและช่วยให้พืชเจริญเติบโตค่ะ 3. สัตว์ใช้แสงในการออกหากินในเวลากลางวันและกลางคืนค่ะเด็กๆเราจะเห็นได้จากสัตว์ในตอนเช้านะคะเขาจะใช้แสงสว่างของดวงอาทิตย์นะคะส่องสว่างเพื่อใช้ออกหากินในเวลากลางวันค่ะและยังมีสัตว์บางชนิดนะคะที่ใช้แสงของดวงจันทร์ในการส่องสว่างเพื่อออกหากินในเวลากลางคืนค่ะเด็กๆต่อไปนะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างกลางวันกลางคืนกันค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะตอนกลางวันนะคะ 1. ดวงอาทิตย์ให้แสงสว่างและทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวค่ะ 2. ตอนกลางวันนะคะจะมีดวงอาทิตย์ให้ความร้อนและให้ความอบอุ่นแก่โลกของเราค่ะ 3. แสงจากดวงอาทิตย์ช่วยในการถนอมอาหารและทำให้เสื้อผ้าแห้งเร็วค่ะเด็กๆ 4. สัตว์ส่วนใหญ่จะออกหากินในเวลากลางวันค่ะเด็กๆสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางวันนะคะได้แก่กวางหมีนกเป็นต้นค่ะเด็กๆและยังมีสัตว์อีกมากมายเลยนะคะที่ออกหากินในเวลากลางวันค่ะต่อไปนะคะกลางคืนนะคะช่วงเวลากลางคืนนะคะมีดังนี้ค่ะเด็กๆ 1. ตอนเวลากลางคืนเราจะมองเห็นดวงจันทร์และดวงดาวบนท้องฟ้าค่ะ 2. ตอนกลางคืนอุณหภูมิในอากาศจะหนาวเย็นกว่าตอนกลางวันค่ะเด็กๆ 3. กลางคืนจะมีแสงจากดวงดาวและพระจันทร์ส่องสว่างในเวลากลางคืนค่ะเด็กๆ 4. เมื่อดวงอาทิตย์ลายลับขอบฟ้าสัตว์บางชนิดจะออกหากินในเวลากลางคืนค่ะเด็ก
สัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืนนะคะ ได้แก่ หนู ชะมด นกฮูก และค้างคาวเป็นต้นค่ะเด็กๆ และยังมีสัตว์อีกมากมายเลยนะคะ ที่ออกหากินในเวลากลางคืนค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายและความสำคัญของกลางวันและกลางคืนกันไปแล้วนะคะ และคำคล้องจองกลางวันกลางคืน คุณครูณขอให้เด็กๆไปทบทวนความรู้ที่คุณครูณได้สอนเด็กๆไปในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย